ฟี่ขอบคุณครับเดี๋ยวที่จะบริการพี่น้องอยู่แล้วเราก็ห่วงใยกันตรงนี้แหละนะครับท่านทุกข์เราก็ทุกข์ด้วยนะโลตัสนะฮะ
จะไปทางไหนฮะ